สวัสดีครับผมมีกล้องรุ่นใหม่จากลินดูมารีวิวให้ชมนะครับตัวนี้เข้าใจว่าอ่านว่าลินดูนะ LNDU นะครับเป็นกล้อง 4K กล้องรุ่นนี้เป็นรุ่นที่สเปคสูงมากแล้วก็ออกแบบมาพิเศษมากๆเขาบอกว่าสามารถที่จะสแตนด์บายแล้วก็ใช้งานได้4เดือนหรือ120วันตามสเปคที่เขาทดสอบนะครับเขาบอกว่าทดสอบในการบันทึก10ครั้งต่อวันนะครับแล้วก็ช็อตสั้นๆไม่นานมากเขาบอกว่าเป็นกล้องที่เหมาะกับการใช้งานหลังบ้านหน้าบ้านที่เป็นการมอนิเตอร์เป็นหลักนะครับชาร์จ1ครั้งอยู่ได้4เดือนตามสเปคนะครับลักษณะรูปทรงก็เป็นสี่เหลี่ยมนะติดไว้ที่ผนังแบบนี้เลยซึ่งก็หมายความว่าคุณจะต้องชาร์จทุกๆ4เดือนนะครับสำหรับสเปคกล้องก็ตามนี้เขาบอกว่าเป็นกล้องที่มี AI Detect นะครับมีอะลามด้วยแล้วก็สามารถที่จะใช้มอนิเตอร์นะมอนิเตอร์เป็นหลักไม่ว่าจะเป็นมอนิเตอร์บ้านเป็น warehouse หรือเป็น store หรือเป็น office นะครับในโซนที่ไม่ค่อยพลุกพล่านเท่าไหร่นะครับตัวนี้ก็เป็น Wi-Fi Camera ชาร์จครั้งเดียวอยู่ได้ตลอดจนถึง4เดือนนะครับสามารถที่จะใช้ในการมอนิเตอร์ทั่วไปซึ่งมีขนาดเล็กแล้วก็สามารถทำงานได้สมาร์ทแล้วก็ใช้งานได้อย่างปลอดภัยนะครับเพราะว่าไม่มีการเสียบแบตเตอรี่ไม่มีการเสียบไฟนะครับชาร์จแล้วก็ติดตั้งไว้แบบนี้เป็น Wi-Fi Camera นะครับรุ่น CL014K Resolution นะครับสำหรับสเปคของเขาก็ตามนี้แบตเตอรี่ใหญ่สามารถทำงานได้120วันต่อการชาร์จ1ครั้งสามารถที่จะบันทึกลงเมมโมรี่128กิกสูงสุดนะครับสามารถบันทึกขึ้นคลาวด์ได้แต่ก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะว่าบางทีเนี่ยการทำงานบันทึกขึ้นคลาวด์จะเปลืองแบตมากขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วก็ถัดไปสามารถที่จะ detect ได้ในระยะ10 เมตรนะครับค่อนข้างไกลนะแล้วก็ถัดมาสามารถที่จะเชื่อมต่อผ่าน Alexa ได้ Google Assistant ได้นะครับสามารถทำงานแบบ two way ก็คือโต้ตอบ2ทางนะครับรองรับการ encoding แบบ H265 แล้วก็264นะครับซึ่งตัวนี้เป็นมาตรฐานอยู่แล้วแล้วก็ถัดมาในส่วนการทำงานหลักๆของเขาก็คือสามารถที่จะบันทึกภาพได้ละเอียด8เมก Full HD นะครับ8เมกเลยนะแล้วก็มุมกล้องกว้างนะครับ143องศานี่ถือว่าค่อนข้างกว้างเท่ากับกล้องติดหน้ารถยนต์เลยนะถือว่ากว้างดีนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบกันผมจะเอาไปติดไว้หลังบ้านพื้นที่แคบก็อยากจะให้มุมกว้างทั้งหมดเลยนะครับข้อมูลอื่นๆก็อยู่ด้านหลังครับตัวนี้เป็นลินดูรุ่น CL01 นะครับที่แน่ๆเขาเป็นกล้องกันน้ำ Waterproof IP66 นะสามารถที่จะแซนบายได้นานด้วยแบตเตอรี่ 5,200 Two Way Talk นะครับโต้ตอบ2ด้านเราก็สามารถที่เป็น voice control ได้มีแอปบนมือถือนะครับมีมุมที่ค่อนข้างกว้าง143องศานะครับแล้วก็ Full HD ความละเอียดสูงมากเป็นกล้อง Night Vision ด้วยนะสามารถที่จะรองรับระยะไกล10 เมตรนะครับมี AI Detect นะด้านล่างเป็นอุปกรณ์ที่มาในกล่องนะครับมีตัวกล้องมีขายึดผนังนะครับแล้วก็มีสายชาร์จรวมถึงน็อตสกรูแล้วก็มีคล้ายๆเข็มจิ้มซิมครับมาดูส่วนประกอบในกล่องนะครับในกล่องของเขาก็จะมาลักษณะนี้เลยมีคู่มือครับคู่มือค่อนข้างละเอียดบอกส่วนประกอบได้อย่างครบถ้วนนะครับตัวนี้ก็จะมีข้อมูลที่เป็นตารางด้วยมีคลาวด์มีการสแกนเพื่อดาวน์โหลดแอปนะครับแล้วก็เป็นวิธีการติดตั้งนะในการใช้งานด้านหลังก็จะมีวิธีให้เดี๋ยวผมสาธิตวิธีการใช้งานวิธีที่จะเชื่อมต่อแล้วก็ใส่ซิมด้วยเลยนะครับซึ่งตรงนี้ผมก็ถือโอกาสที่จะทำเป็นตัวอย่างไว้ให้เลยเผื่อใครสนใจกล้องประเภทนี้นะครับตัวนี้ก็เป็นขาแล้วก็ตัวนี้เป็นสายชาร์จนะครับสายชาร์จเป็น USB-A to USB-C นะครับก็ถือว่าเป็นมาตรฐานของการชาร์จทั่วไปเป็น USB-C ได้ถือว่าค่อนข้างเป็นเทคโนโลยีใหม่ชาร์จเร็วนะครับโอ้โหน้ำหนักกล้องถือว่าหนักมากมาพร้อมแบตเตอรี่ 5,200 มิลลิแอมป์อาวร์นี้ถือว่าใช้งานได้4เดือนก็น่าจะตามนั้นแต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าคนพลุกพล่านหรือเปล่าเซ็นเซอร์ทำงานแล้วปลุกกล้องบ่อยแค่ไหนนะครับปกติเขาก็จะมีมาตรฐานในการทดสอบของเขานะด้านหลังจะเป็นสปีกเกอร์อยู่ตรงนี้ตัวที่เป็นขายึดน็อตยึดขาตรงนี้นะครับแล้วก็สเปคก็ตามนี้ครับด้านหน้าของกล้องนะครับก็ประมาณนี้ซึ่งส่วนประกอบของเขาก็จะมีอยู่บนบริเวณดำๆด้วยมีเลนส์นะครับแล้วก็มีตรงนี้จะเป็นแสงขาวนะตรงนี้จะเป็น motion sensor จริงๆเขามีอธิบายไว้บริเวณที่เป็นตัวคู่มือนะครับก็จะมีเลนส์เบอร์1เบอร์2จะเป็นอินฟราเรดอยู่ข้างๆนะครับเบอร์3ก็จะเป็นแสงขาวเบอร์4ก็จะเป็น motion sensor
เบอร์5ก็จะเป็นไฟอินดิเคเตอร์คือไฟสถานะเบอร์6จะเป็นเกี่ยวกับเซนเซอร์นะครับเป็นเซนเซอร์แสงนะเบอร์7จะเป็นไมโครโฟนส่วนเบอร์8ด้านหลังตัวนี้ก็จะเป็นสปีกเกอร์นะครับเบอร์9จะเป็นตัวน็อตยึดขาเบอร์10จะเป็นช่องใส่ Type C ตรงนี้นะครับเบอร์10นะแล้วก็เบอร์11จะเป็น SD card slot นะครับเบอร์12ก็จะเป็นการซิงค์ในการใส่ Memory Card นะครับสามารถใส่ได้สูงสุด128 กิกนะแต่ผมก็จะใส่แค่ครึ่งเดียวตรงนี้เป็น64นะครับเป็นแซนดิสสีแดงเทา64 กิกในการใส่ก็ต้องหัน Memory Card เอาทองแดงไปด้านหลังนะครับเราค่อยๆเสียบเข้าไปให้ตรงช่องนะครับโอเคแล้วก็ใช้เล็บจิกเข้าไปค่อยๆนะครับแล้วเขาก็จะแก๊กเข้าไปแล้วไม่เด้งออกมาถ้าเกิดต้องการเอาออกก็กดทีนึงก็จะเด้งออกมาเท่านี้ก็พอนะครับในการชาร์จคุณชาร์จแบตด้วย USB-C ให้เต็มนะแล้วก็จะอยู่ได้4 เดือนนะครับหลังจากนั้นก็เอาไปในจุดที่คุณไม่สามารถที่จะเดินไฟได้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากๆถ้าเกิดมีกล้องสักตัวหนึ่งไปวางไว้แล้วก็ใช้ได้นานๆนะครับแต่ก็ขึ้นอยู่กับว่ามีการเคลื่อนไหวบ่อยแค่ไหนถ้ามีการเคลื่อนไหวบ่อยแบตก็น่าจะหมดเร็วกว่าปกติอยู่แล้วนะครับถัดมาเป็นการเชื่อมต่อครับจะต้องดาวน์โหลดแอปบนมือถือชื่อว่า CLD Bus นะครับตัวนี้สามารถดาวน์โหลดได้เลยทั้ง2แพลตฟอร์มผมใช้ iPhone นะก็เลยถือโอกาสนำเสนอโชว์เป็น iPhone ให้ดูนะครับหลังจากที่คุณสมัครแล้วก็ล็อกอินเสร็จแล้วก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับเป็นหน้าที่จะให้เราเพิ่มกล้องนะกดเครื่องหมายบวกครับกล้องที่ผมใช้อยู่ก็จะเป็นกล้องทรงสี่เหลี่ยมนะครับสังเกตลักษณะหน้าตาครับหน้าตาเขาก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆตัวนี้เป็น Smart Camera QR Code นะครับมีกล้องอยู่หลายตัวมีประตูนะครับดูเหมือนว่าเขากำลังทำระบบใหม่เป็นยี่ห้อลินดูนะครับผมไม่แน่ใจว่าในเครือไหนซึ่งตรงนี้ทางร้านเขาส่งมาให้ทดสอบให้รีวิวนะก็เป็นระบบใหม่เป็นทางเลือกสำหรับคนที่ไม่สามารถเดินไฟได้นะครับถัดจากนั้นก็เข้าสู่กระบวนการเพิ่มครับก็กดที่ตรงนี้เขาจะให้สแกน QR Code นะครับถัดจากนั้นให้กดที่ปุ่มซิงค์ครับตรงเนี้ยเขาบอกว่ามีปุ่มซิงค์อยู่ตรงนี้ซึ่งต้องใช้เข็มจิ้มซิมนะถัดจากนั้นก็ใช้เข็มจิ้มซิมที่เขาให้มาในกล่องกดที่ปุ่มนะครับบริเวณนี้คลิกแล้วก็ turn on device นะครับเหมือนกับว่าปุ่มเปิดเขาคือปุ่มซิงค์นี่แหละโอเคถัดจากนั้นกด next โอเค next อนุญาตครับเขาบอกว่ากล้องตัวนี้เชื่อมต่อได้เฉพาะ Wi-Fi 2.4 นะครับถ้าเกิดเป็น Wi-Fi 5 กิกให้มีการตั้งค่าใหม่เป็น 2.4 ให้เรียบร้อยก่อนถึงใช้กล้องตัวนี้นะครับผมก็จะเลือก Wi-Fi ของมือถือไปเชื่อมตัว Wi-Fi 2.4 นะครับซึ่งผมใช้เป็น Wi-Fi Macman 2 นะครับนี่เป็นคลื่น 2.4 โอเคเสร็จแล้วกลับมาที่แอปครับแล้วก็ใส่รหัสผ่านเสร็จแล้วก็กด next ครับหลังจากนั้นเอากล้องมาสแกนนะครับ Waiting for the Wi-Fi. Connecting the Wi-Fi. ตอนนี้ก็สแกนเลยครับถ้าเกิดว่านิ่งๆสักแป๊บหนึ่งเขาจะมีเสียงขึ้นมาเองนะครับว่าสแกน Wi-Fi Connect the Wi-Fi successful. โอเคเชื่อมต่อ Wi-Fi เสร็จแล้วครับกล้องตัวนี้เขาจะเงียบๆนะเขาจะไม่ค่อยส่งเสียงนะครับก็ต้องจับสังเกตดีๆว่าเขาเปิดหรือยังกรณีที่เรายกขึ้นมาแล้วกล้องมีไฟแดงแสดงว่าเปิดอยู่นะครับตอนนี้ก็กล้องทำงานนิ่งๆเป็นสีเขียวอยู่นะครับผมก็จะถอดสายชาร์จออกก่อนจริงๆเขาบอกว่าให้ชาร์จให้เต็มก่อนใช้งานนะจริงๆก็ไม่ได้เป็นขนาดนั้นหรอกครับก็เซตก่อนแล้วค่อยไปชาร์จใหม่ก็ได้นะครับโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดปุ่มนี้ครับเป็นปุ่มบอกว่าได้ยินเสียงนะครับโอเคเขาก็เชื่อมต่อ Wi-Fi เสร็จแล้วโอเคมาแล้วครับตัวกล้องก็เป็นชื่อ Smart Camera QR Code นะครับผมจะใส่เป็น LNDU1 นะครับเป็นกล้องลินดูตัวที่1คอนเฟิร์มโอเคเรียบร้อยครับตอนนี้ก็เชื่อมเรียบร้อยแล้วนะครับ
เยี่ยมเลยมุมกล้องกว้างมากครับสังเกตดูผมวางไว้ตรงนี้เลยนะเขาสามารถเห็นมุมทางด้านซ้ายนะครับเห็นถึงอะแดปเตอร์เลยนะแล้วก็เห็นมุมทางด้านขวาโอ้โหสุดๆเลยตามนี้เลยนะครับที่เขาเขียนสเปคของเขาว่ามุมกล้องกว้างมากตรงนี้เขาเขียนเอาไว้ว่ามุมกล้องตรงนี้นะครับ143องศานี่คือกว้างสุดๆเลยเหมือนกล้องหน้ารถเลยนะถือว่าเยี่ยมนะครับผมอาจจะเอาไว้หน้ารถก็ได้เท่าที่ดูรู้สึกดีมากๆกับการใช้งานตัวนี้นะครับแต่เขาก็เป็นกล้อง Wi-Fi นะแต่อย่าลืมว่าถ้าเกิดเอาไว้หน้ารถเนี่ยก็จะเจอเหตุการณ์ที่ว่าตัวการเคลื่อนไหวบริเวณหน้ารถเนี่ยจะเยอะมากๆแบตจะหมดเร็วตัวนี้เขาบอกว่าเอาไว้หลังบ้านแล้วก็เอาไว้ในโรงรถน่าจะเหมาะมีการเคลื่อนไหววันละไม่เกิน10รอบอะไรประมาณนี้นะครับก็ถือว่าเยี่ยมเลยผมจะโชว์ให้ดูนะมุมกล้องสังเกตดูมุมกล้องนะครับผมหันไปจริงๆผมใกล้มากเลยนะสังเกตดูก็จะเห็นทางซ้ายมุมห้องเลยทางขวาเห็นตรงนู้นเลยนะครับนี่คือความกว้างของมุมกล้องนะสุดๆถ้าเกิดเอาไว้ด้านหน้าบริเวณโต๊ะที่ผมรีวิวเนี่ยสามารถเห็นขอบทางด้านซ้ายเลยนะเห็นขอบทางด้านขวาสุดขอบเลยทั้งที่ห่างจากบริเวณเนี่ยแค่1ข้อศอกเองนะครับนี่นะมุมกล้องกว้างมากแล้วก็เรื่องความคมชัดนี่ไม่ต้องห่วงเนี่ยครับคมชัดเป๊ะๆแต่ต้องอยู่นิ่งๆหน่อยนะถ้าเกิดว่าคุณเอาวางไว้นิ่งๆเนี่ยรับรองคมชัดแน่นอนสุดๆเลยเดี๋ยวดูความคมชัดเขานิดนึงเขามีเขียนสเปคของกล้องเอาไว้143องศามุมกว้างนะครับแล้วก็3840คูณ2160เป็น Full HD แต่ความละเอียดสูงนะครับก็ตามนี้การใช้งานผ่านแอปของกล้อง Lindu ก็สามารถที่จะใช้งานได้ง่ายๆตัวนี้เป็นกล้องที่เพิ่มเข้ามานะครับเป็นกล้องเชื่อมต่อ Wi-Fi นะแบตเตอรี่เหลืออยู่ครึ่งหนึ่งนะครับมีการจับการเคลื่อนไหวอยู่ผมยังไม่ได้สั่งเพลย์กล้องเรียลไทม์นะเขาจะบอกว่ามีการดูหลอกการแจ้งเตือนได้นะครับตรงนี้นะมีการแจ้งเตือน Detect Motion อยู่1รอบสามารถกดเข้าไปดูได้มีบันทึกไว้15วินาทีนะครับแล้วก็ถัดมาตรงนี้เป็นการเตือนถ้าเกิดเราต้องการให้การเตือนเกิดขึ้นก็เปิดแต่ผมปิดอยู่นะผมเปิดแล้วนะครับแล้วก็การตั้งค่าของกล้องตัวนี้เราสามารถที่จะตั้งค่าได้ตามนี้มี notification setup นะครับมีการเตือนค่อนข้างหลายอย่างเลยมี alert move detect แล้วก็มีเตือนออฟไลน์ด้วยนะครับถือว่าค่อนข้างดูดีครับแล้วก็ถัดไปการตั้งค่าต้องกดอีกทีนึงครับจะมีเมนูขึ้นมา device sharing สามารถแชร์ให้ Account อื่นได้แต่ต้องสมัคร Account ตรงนี้เหมือนกันสมัครแอปของ Lindu เหมือนกันนะครับแล้วก็ถัดไปสามารถแก้ไขชื่อได้ที่ผมใส่ไปคือ Lindu 1นะครับตรงนี้นะก็สามารถแก้ไขชื่อ Lindu 1ได้นะครับแล้วก็ถัดมาจะเป็นเรื่องของ modify device owner ตัวนี้ก็จะเป็นเจ้าของสามารถใส่เบอร์มือถืออะไรพวกนี้แก้ไขได้นะครับแล้วก็ถัดมาอีกเมนูหนึ่งจะเป็นการ delete คือลบออกก็ประมาณนี้สามารถดูได้มีการแจ้งเตือน detect ตอนไหนบ้างนะครับเวลาที่เราเข้าดูกล้องจะมีปุ่มตั้งค่าอยู่ด้านบนนะครับตัวนี้นะสามารถที่จะกดเข้าไปดูได้สามารถเห็นข้อมูลต่างๆของกล้อง motion detect power manage นะครับสามารถกดเข้าไปดูได้ตอนนี้ตัวแบตเตอรี่เหลืออยู่ 47% นะครับค่อนข้างสวยดี motion detect ตอนนี้เปิดอยู่เป็นแบบไหนบ้างสามารถตั้งค่าได้เปิดหรือปิดได้แล้วก็ sensitive เป็นเท่าไหร่เป็นครึ่งนึงอะไรประมาณนี้นะครับก็ตามมาตรฐานทั่วไปนะครับส่วน status lamp ก็คือไฟเขียวที่อยู่ด้านหน้านะครับเราสามารถปิดได้พอปิดแล้วก็จะมืดเลยถือว่าเยี่ยมมากกล้องตัวนี้ไม่ค่อยมีเสียงดังนะครับเราสามารถที่จะเอาไปวางบนหลังตู้หรือซ่อนไว้ตรงไหนก็ง่ายดีแล้วก็แบตอึดด้วยแบตอึดมากๆนะครับเหมาะกับการเอาไปไว้ห้องทำงานที่ไม่ค่อยมีคนเข้าหรือเป็นสต็อกอะไรพวกนี้นะครับแล้วนานๆทีคนเข้ามาทีหนึ่งก็มีการแจ้งเตือนเลยถือว่าเยี่ยมเลยแล้วก็ถัดมาวิดีโอเซตติ้งครับก็ถือว่าค่อนข้างเยอะสามารถที่จะเปิดอินฟราเรดได้มีการแอนตี้ฟิกเกอร์โลโก้มาร์คไทม์มาร์คสามารถบันทึกเวลาบันทึกโลโก้ลงไปในวิดีโอได้เลยนะครับแล้วก็ถัดมา notification setup ก็คือการแจ้งเตือนนะครับแจ้งเตือนแบบไหนได้บ้างแล้วก็ถัดมาเป็นคลาวด์บันทึกขึ้นคลาวด์ได้ตรงนี้จะเป็น internal storage ก็คือตัวการ์ดนะครับการ์ดขนาด60 กิกที่เหลืออยู่น่าจะเป็นการใช้งานมาแล้ว1วันจริงๆ
60กิกเนี่ยมันไม่มีทางเต็มแน่ๆอยู่แล้วถ้าเกิดว่าไม่ค่อยมีการเคลื่อนไหวนะครับมันไม่ได้บันทึกตลอดเวลากล้องตัวนี้มันจะหลับบันทึกเฉพาะมีการเคลื่อนไหวนะครับแล้วก็ device information ข้อมูลต่างๆอัปเกรดตัวนี้ก็เป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับการใช้งานดู simple ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากนะครับถือว่าเหมาะสำหรับการเอาไปวางในที่ตำแหน่ง Wi-Fi เข้าถึงสัญญาณ Wi-Fi ได้แล้วก็การเคลื่อนไหวไม่มากพอมีการเคลื่อนไหวปุ๊บเตือนปั๊บแล้วก็สแตนด์บายนานๆยาวๆเลย4เดือนแบบนี้นะครับเหมาะมากๆเลยเขาไม่ค่อยกินไฟเท่าไหร่รู้สึกว่ากินไฟน้อยมากสำหรับกล้องตัวนี้ออกแบบมาให้อยู่ได้นานอายุการใช้งานแบบทนๆนะครับถัดมาในมุมของการใช้งานนะครับคุณถอยออกมาด้านนอกตัวนี้ก็จะเป็นข้อมูล Account ของเรานะครับ Account ของเราสามารถตั้งค่าภาษาได้ตั้งค่า Privacy ได้ตรงนี้คือเราจะแชร์ Data หรือว่าให้คนอื่นทำอะไรกับเราหรือเปล่านะครับอะไรประมาณนี้ก็สามารถที่จะมาเปิดมาส่งข้อมูลให้ได้แล้วก็ถัดมาตรงนี้เป็น Alexa แล้วก็มีการเชื่อมต่อกับ Google ได้เข้าใจว่าเชื่อมต่อเข้าไปยัง Google Home เพื่อให้สามารถดูสเตตัสสั่งตื่นสั่งเปิดปิดได้นะครับผมก็จะเชื่อมต่อกับ Google Home ในภายหลังนะก่อนที่ผมจะเอาไปติดตั้งเนี่ยผมก็ถือโอกาสชาร์จแบตให้เต็มนะครับตอนที่เราชาร์จเนี่ยจะมีสัญลักษณ์แบตเตอรี่ขึ้นมาว่าชาร์จมีสายฟ้าอยู่นะครับตอนนี้คือหัวชาร์จกำลังชาร์จแบตเตอรี่เข้ากล้องนะครับแบตเตอรี่อยู่ที่ 47% ชาร์จคืนหนึ่งก็น่าจะเสร็จครับเดี๋ยวค่อยไปติดตั้งเพิ่มกล้องตัวนี้ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับเขาทำออกมาให้สามารถขันน็อตติดผนังได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะรัดเคเบิลไทยได้ด้วยผมรู้สึกว่าชอบในมุมนี้ครับเราสามารถรัดเคเบิลไทยได้ด้วยสังเกตดูนะครับตรงนี้นะเขาทำเป็นลักษณะให้เสียบเคเบิลไทยนะครับจะเป็นแนวยาวแบบนี้นะครับแล้วก็บริเวณนี้เขาทำช่องมาให้ด้วยสามารถเสียบเคเบิลไทยอ้อมมาแบบนี้ได้เลยนะครับนี่เลยนะรู้สึกว่าประทับใจนะครับเนี่ยแบบนี้เลยความลงตัวรัดเคเบิลไทยแบบนี้แล้วก็รัดกับเสาก็ได้แบบติดตั้งอย่างง่ายผมก็จะติดตั้งอย่างง่ายชั่วคราวผมมีวัตถุประสงค์ที่จะเอามาลองใช้กับบริเวณที่ผมติดตั้งอุปกรณ์นะแล้วผมจะเอากล้องตัวนี้ไว้มอนิเตอร์นะครับเป็นจุดที่เดินไฟไม่ได้จุดนี้แหละที่ผมจะได้ประโยชน์ผมติดเอาไว้กึ่งกลางหลังบ้านนะครับเป็นหลังบ้าน 4x4 นะมาดูว่ากล้องเขาจะเก็บมุมได้กว้างขนาดไหนสมกับ143องศาหรือเปล่านะครับสังเกตดูด้านหลังจริงๆแล้วระยะเนี่ยประมาณไม่ถึง4เมตรนะครับมุมกล้องกว้างมากตัวนี้เป็นห้องที่ไม่ใหญ่มากนะครับเป็นหลังบ้านนะมาดูว่าผมติดไว้ข้างหลังแล้วเนี่ยจะชัดขนาดไหนลองขยายนะครับกว้างทางซ้ายเห็นหมดเลยทางขวาก็เห็นขอบด้วยนี่คือหน้ากว้าง4เมตรนะครับด้านซ้ายถึงด้านขวาใน4เมตรสามารถที่จะเห็นมุมกว้างได้ชัดเจนนะครับสมแล้วกับ143องศาในมุมกว้างนะครับถือว่าเหมาะมากๆกับการติดตั้งในบริเวณที่แคบแล้วก็ไม่สามารถเดินไฟได้ไม่สามารถติดโซลาร์เซลล์ได้ก็เอากล้องประเภทนี้ไปวางนะครับจริงๆผมจะติดตั้งตำแหน่งนี้แหละแต่ว่าเดี๋ยวผมขอเอาไปทดสอบเอาไปติดตั้งไว้ในตำแหน่งที่ต้องการมอนิเตอร์โซลาร์เซลล์ก่อนนะครับผมก็จะติดตั้งชั่วคราวเอาไว้มอนิเตอร์ว่าโซลาร์เซลล์จ่ายไฟถึงกี่โมงนะครับตัวนี้เป็นโซลาร์เซลล์ที่ผมติดเอาไว้ทดสอบนะผมก็จะเอากล้องมาส่องในมุมนี้นะครับจะเป็นมุมที่อยู่ไกลพอสมควรด้านหน้าส่องเอาไว้ตลอดเวลาเพื่อที่จะมอนิเตอร์ผ่านกล้องตัวนี้ว่าโซลาร์เซลล์จ่ายไฟได้ถึงกี่โมงนะครับโดยกล้องตัวนี้ก็จะมีแค่แบตเตอรี่ที่ชาร์จเต็มเอาไว้แล้วติดไว้ตำแหน่งนี้นะครับผมติดเคเบิลไทยรัดเอาไว้ชั่วคราวแบบนี้นะถือว่าง่ายแล้วก็สะดวกมากๆในการย้ายกล้องไปย้ายกล้องมานะครับเอาไปเที่ยวด้วยก็ได้นะกล้องก็จะมอนิเตอร์ตำแหน่งนี้ตลอดเวลาผมก็จะคอยเปิดดูนะครับพอผ่านกลางคืนมาเราก็จะเปิดกล้องแล้วก็ปลูกกล้องขึ้นมาแล้วส่องผ่านไปยังโซลาร์เซลล์นะครับแล้วคอยมอนิเตอร์ดูว่าจะอยู่ได้ถึงกี่โมงนะครับซึ่งมันสะดวกดีนะไม่จำเป็นต้องเดินสายไฟแค่เอาไปวางไว้ตรงไหนก็ได้หรือจะรัดเคเบิลไทยก็ได้นะครับอย่างผมเนี่ยผมเอาไปติดไว้บริเวณที่โชว์ให้ดูแล้วก็เอาไว้คอยดูว่าโซลาร์เซลล์ตอนนี้เขาเปิดไฟอยู่ไหมเป็นยังไงบ้างไฟติดหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับพอทดสอบเสร็จแล้วบางทีจะโยกย้ายก็โยกย้ายกล้องไปติดที่อื่นไปมอนิเตอร์อย่างอื่นนะครับแนวนี้ของผมก็สะดวกดีมาดูว่าแบตเตอรี่เขาจะเหลือเท่าไหร่ตอนนี้ผมใช้กล้องตัวนี้มอนิเตอร์อยู่เรื่อยๆสังเกตดูนะครับแบตเตอรี่อยู่ที่ 96% มาตั้งแต่เมื่อวานนะครับแบตเตอรี่ไม่ลดเลยซึ่งเมื่อวานผมดูกล้องบ่อยมากก็เลยลดเยอะหน่อยจาก 100% เหลือ 96 นะครับผมเปิดน่าจะประมาณ30 ครั้งเห็นจะได้ดูเรื่อยๆดูแต่ละทีก็นานไปหน่อยนะครับก็ทำให้แบตเหลือ 96 แต่พอพ้นมาวันนี้เปิดกล้องแค่ประมาณ3 ทีก็ไม่ลดเลยนะครับแบตอยู่เท่าเดิมคือ 96
ถ้าเกิดเซ็นเซอร์ด้านหน้าตรวจไม่เจอความเคลื่อนไหวเขาก็จะหลับหรือไม่ก็รอให้เราเชื่อมต่อเข้ามาเพื่อปลุกให้ตื่นแบบนี้กล้องตัวนี้จะเป็น Wi-Fi Low Energy นะครับก็เหมือนว่าใช้พลังงานต่ำมากในการเชื่อมต่อ Wi-Fi แต่พอมีการเชื่อมต่อเข้ามาแล้วมีการโหลดเข้ามาเพื่อปลุกให้ตื่นเงี้ยเขาก็จะตื่นขึ้นมาแบบนี้ผ่านมา7วันแล้วครับกับการติดไว้ที่ตำแหน่งนี้นะครับเป็นตำแหน่งของการเอาไว้มอนิเตอร์โซลาร์เซลล์นะ1สัปดาห์นะครับเวลาที่เรากดพยายามดูกล้องเขาก็จะไปปลุกกล้องให้ตื่นขึ้นมาจากการสลีปนะครับนอกจากการเคลื่อนไหวแล้วก็สามารถปลุกได้ด้วยการกดเข้าดูแอปแบบนี้ปกติแล้วถ้าเกิดว่าปล่อยไว้นานๆเนี่ยเขาก็จะลิฟต์นานหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเพิ่งกดดูเขาก็จะเร็วขึ้นผมเพิ่งกดนู้นเมื่อสักครู่นะพอผมกดเข้าไปปุ๊บเนี่ยเขาก็จะขึ้นมาเร็วขึ้นนะครับตอนนี้ก็พยายามเชื่อมต่ออยู่นะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ดูนานเขาจะขึ้นว่า awake นะครับหลังจากนั้นก็เข้ามาดูแบตเตอรี่นะสังเกตดูแบตเตอรี่ผ่านไปประมาณ7วันกว่าแบตเตอรี่หายไปอยู่ที่ประมาณ 8% นะครับซึ่งช่วงแรกๆเนี่ยผมเปิดดูบ่อยมากทำให้แบตเตอรี่ลดลงเร็วแล้วก็มาค้างอยู่ที่96นะครับแล้วตอนนี้ลดมาอีก4หลังจากผ่านไปประมาณ5วันนะครับก็ตีว่าสักประมาณ 1% ต่อ1วันถ้าเกิดคุณดูบ่อยๆหรือมีความเคลื่อนไหวบ่อยๆนะครับก็เป็นกล้องที่ประหยัดแบตเตอรี่พอสมควรนะยิ่งถ้าเกิดว่าคุณเอาไว้ในโกดังแล้วมันสลิปเนี่ยก็จะประหยัดมากกว่านี้อีกนะครับผมมีการเคลื่อนไหวอยู่เล็กน้อยผมมีให้ช่างเดินไปเดินมานะครับแล้วก็มีนกพิราบเยอะพอสมควรอาจจะเจอนกพิราบทำให้เขามีการตื่นอยู่บ่อยๆนะครับซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างประหยัดพลังงานถ้าเกิดว่าคุณต้องการเอากล้องที่เป็นกล้องเน้นแบตเตอรี่นะครับแล้วก็เอามาไว้ในตำแหน่งที่เดินไฟไม่ได้วางกล้องอย่างเดียวตัวนี้ก็เป็นตัวที่แนะนำเลยนะครับผมก็มีใช้อยู่1ตัวซึ่งจะเอาไว้มอนิเตอร์อุปกรณ์ที่ผมรีวิวนะครับย้ายไปย้ายมาสะดวกดีก็ถ้าเกิดท่านใดต้องการกล้องก็ตามลิงก์ใต้คลิปนะครับผมใส่ลิงก์เอาไว้ให้แล้วกล้องตัวนี้ยืนยันได้ว่าแบตอึดจริงๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ท่านใดมีคำถามคอมเมนต์ไว้ได้เลยหรืออยากให้ทดสอบตรงไหนก็คอมเมนต์เอาไว้เดี๋ยวผมจะรีบมาตอบให้นะครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ